คนนานเดือนนานเดือดแล้วแล้วก็หน่อไม้ลงเลยนะโยนหน่อไม้ลงเลยหน่อไม้ลงเลยชุบคนเล็กน้อยทัพพีคนเดี๋ยวก็ได้กินแล้วกำลังเดือดพอเดือดเราก็เอาข้าวคั่วใส่สักหน่อยข้าวคั่วมันเป็นข้าวเบื่อคน